จะเป็นยังไงคะถ้าเคล็ดลับในการพลิกฟื้นธุรกิจที่เคยขาดทุนหนักๆให้กลับมามีกำไรระดับเกือบ300ล้านบาทได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของกลยุทธ์การเงินที่ซับซ้อนอะไรเลยแต่ว่ามันเป็นแค่การติดตั้งสวิตช์ปิดการทำงานดิจิทัลลงไปในสมาร์ทโฟนแค่นั้นเองโอ้โหฟังดูเหมือนง่ายนะครับเนี่ยใช่ค่ะวันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกข้อมูลของหุ้นซิงเกอร์หรือว่าบริษัทซิงเกอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนกันค่ะคือเราไปรวบรวมข้อมูลมาแบบจัดเต็มเลยทั้งรายงานผลประกอบการไตรมาส 2ล่าสุดบทวิเคราะห์จากสถาบันการเงินชั้นนำแล้วก็มีกรอบทางเทคนิคด้วยภารกิจของการมาแกะรอยกันวันนี้ก็คือเราจะมาดูกันค่ะว่าไอเทคโนโลยีที่เขาเรียกกันว่าล็อกโฟนเนี่ยมันเข้ามาเป็นเกมเชนเจอร์ที่กอบกู้สถานการณ์ของยักษ์ใหญ่เจ้านี้ได้ยังไงคือถ้าเราจะเข้าใจการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือว่าจังหวะเทิร์นอราวด์ครั้งนี้ได้เนี่ยผมว่าเราต้องมองภาพอดีตของเขาก่อนครับภาพอดีตยังไงคะคือองค์กรนี้เขามีประวัติศาสตร์ยาวนานมากโมเดลธุรกิจแบบดั้งเดิมที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีก็คือการขายเช่าซื้อครับโดยใช้ตัวแทนภาคสนามที่เป็นพนักงานขายขับรถกระบะเข้าไปหาลูกค้าถึงหน้าบ้านในต่างจังหวัดใช่ไหมคะใช่เลยครับขับไปเสนอขายไปเก็บค่างวดเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆทีนี้เนี่ยจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดของโมเดลนี้เลยก็คือต้นทุนการจัดการและก็ความเสี่ยงเรื่องหนี้ศูนย์หรือที่เรียกกันว่า NPL ครับเข้าใจได้ค่ะลองจินตนาการดูนะครับว่าการส่งคนไปทวงหนี้หลักร้อยหลักพันบาทถึงหน้าบ้านเนี่ยต้นทุนค่าเดินทางค่าเสียเวลามันก็แทบจะกินกำไรไปหมดแล้วจริงค่ะแถมถ้าลูกค้าเบี้ยวหนี้การจะไปยึดเครื่องใช้ไฟฟ้ากลับมาสภาพมันก็ทรุดโทรมไปแล้วเอาไปขายต่อยังไงก็ขาดทุนครับโหภาพมันเหมือนร้านขายของชำในอดีตเลยนะคะเวลาคนในหมู่บ้านมาซื้อของแล้วไม่มีเงินสดก็บอกแม่ค้าว่าขอแปะไว้ก่อนนะแล้วก็จดลงสมุดบัญชีใช่ครับแม่ค้าก็ต้องแบกรับความเสี่ยงไปเต็มๆว่าจะโดนเชิดเงินเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แต่พอมาในยุคนี้เนี่ยการเอาเทคโนโลยีมาใช้มันเปลี่ยนสมุดจดหนี้แบบเดิมให้กลายเป็นเหมือนสัญญาอัจฉริยะที่มันสามารถกำกับดูแลแล้วก็ลงโทษคนเบี้ยวหนี้ได้ด้วยตัวมันเองเลยใช่ไหมคะถูกต้องเลยครับและนั่นแหละคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆการทำ turn around รอบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การลดต้นทุนตามปกติทั่วไปแต่มันคือการเปลี่ยน DNA ขององค์กรเลยครับเปลี่ยน DNA เลยเหรอคะใช่ครับจากเดิมที่ภาพลักษณ์เขาคือบริษัทขายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีบริการให้ผ่อนกลายร่างมาเป็นธุรกิจการเงินและสินเชื่อเทคโนโลยีอย่างเต็มตัวเลยครับฟังดูยกระดับขึ้นเยอะเลยนะคะใช่ครับพอเอาเทคโนโลยีเข้ามาเป็นตัวควบคุมความเสี่ยงตั้งแต่ต้นทางเนี่ยมันทำให้ความจำเป็นที่จะต้องใช้คนลงพื้นที่ไปตามทวงหนี้มันลดลงมหาศาลเลยบริษัทเขาก็เลยสามารถหันไปโฟกัสที่การขยายพอร์ตสินเชื่อที่มีคุณภาพแล้วก็สร้างรายได้จากดอกเบี้ยได้อย่างเป็นกอบเป็นกำมีเสถียรภาพมากขึ้นเยอะครับว่าตัวเลขไม่เคยโกหกแน่นอนครับถ้าโมเดลนี้มันเวิร์กจริงมันก็ต้องสะท้อนออกมาในงบการเงินงั้นเรามากางใบเสร็จดูผลประกอบการไตรมาส 2ล่าสุดกันดีกว่าค่ะหน้าตาของตัวเลขมันบอกอะไรเราได้บ้างคะถ้าดูจากตัวเลขทางการเงินเชิงประจักษ์เลยนะครับบอกว่าหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับคือในไตรมาส 2ล่าสุดเนี่ยกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของผู้ถือหุ้นใหญ่ทำได้เกือบ150ล้านบาทหรือถ้าเอาตัวเลขเป๊ะๆก็คือ 148.84 ล้านบาทครับโห148ล้านเลยครับคิดเป็นกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 0.183 บาทซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยบริษัทยังมีผลขาดทุนสุทธิอยู่ประมาณ 13.6 ล้านบาทอยู่เลยนะครับเดี๋ยวนะคะจากขาดทุน13ล้านพลิกกลับมาเป็นบวกเกือบ150ล้านใช่ครับการพลิกจากติดลบมาเป็นบวกหลักร้อยล้านในไตรมาสเดียวเนี่ยมันเป็นสัญญาณการฟื้นตัวที่ชัดเจนมากแล้วถ้ามองเป็นภาพรวมครึ่งปีแรกเลยล่ะคะคือบางทีแค่ไตรมาสเดียวมันอาจจะฟลุกหรือว่ามีรายการพิเศษอะไรโผล่มาหรือเปล่าสบายใจได้ครับเสถียรภาพการทำกำไรของเขามีความต่อเนื่องครับถ้ารวมยอดสะสมครึ่งปีแรกหรืองวด 1H เนี่ยกำไรสุทธิรวมกระโดดขึ้นไปแตะระดับเกือบ300ล้านบาทแล้วครับอยู่ที่ 291.78 ล้านบาทโอ้โหพลิกจากช่วงเดียวกันของปีก่อนที่เคยขาดทุนสะสมราวๆ 14.5 ล้านบาทไปแบบคนละเรื่องเลยครับและถ้าไปดูเป้าหมายรายได้จากการขายทั้งปีที่เขาวางไว้สูงถึง 1,700 ล้านบาทเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นเลยว่าโมเดลใหม่มันขับเคลื่อนยอดขายได้จริงครับ
ขออนุญาตหยุดตรงนี้นิดนึงค่ะพอพูดถึงบริษัทที่ปล่อยสินเชื่อแล้วจู่ๆกำไรก็พลิกกลับมาบวกหลักร้อยล้านเยอะขนาดนี้ขอตั้งข้อสังเกตแทนหลายๆคนที่กำลังวิเคราะห์งบอยู่เลยนะคะว่าตัวเลขกำไรที่เห็นเนี่ยมันเป็นกำไรจากการดำเนินงานจริงๆหรือเปล่าคะหรือว่ามันเป็นแค่เทคนิคทางบัญชีที่บริษัทลดการตั้งสำรองหนี้เสียลงกำไรบรรทัดสุดท้ายมันก็เลยดูพองขึ้นมาเฉยๆค่ะโหเป็นข้อสังเกตที่แหลมคมมากครับและเป็นจุดที่นักลงทุนมักจะสับสนเวลาดูงบกลุ่มการเงินด้วยผมขออธิบายให้เห็นภาพแบบนี้ครับมันมีคำศัพท์ตัวหนึ่งคือ ECL หรือค่าใช้จ่ายการตั้งสำรองผลขาดทุนด้านเครดิตตัวนี้เจอบ่อยค่ะเปรียบง่ายๆมันเหมือนบริษัทการเงินสดใส่ซองเก็บไว้เผื่อว่าลูกค้าจะไม่จ่ายหนี้ทีนี้พอหนี้เสียหรือตัว NPL มันลดลงต่ำกว่า3%บริษัทก็เลยไม่จำเป็นต้องการเงินใส่ซองไว้เยอะเหมือนเมื่อก่อนทำให้ตัวเลข ECL ของเขาลดลงไปถึง21.6%เลยครับอ๋อพอไม่ต้องการเงินไปเผื่อขาดทุนเยอะๆกำไรสุทธิบรรทัดสุดท้ายมันก็เลยเด้งขึ้นมาใช่ครับแต่นี้ไม่ใช่แค่เทคนิคทางบัญชีที่ว่างเปล่านะครับยังไงคะเพราะการที่ ECL ลดลงได้เนี่ยมันมีสาเหตุมาจากคุณภาพสินเชื่อที่ดีขึ้นจริงๆครับคือลูกค้าจ่ายเงินตรงเวลามากขึ้น NPL ต่ำลงความเสี่ยงมันลดลงจริงมันเลยเป็นการเติบโตจากโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงขึ้นครับเข้าใจแล้วค่ะนอกจากนี้นะครับถ้าเราไปดูอัตรากำไรขั้นต้นมันก็ขยายตัวกว้างขึ้นด้วยเพราะว่าบริษัทหันไปโฟกัสสินค้าที่มีมาร์จิ้นสูงแปลว่าตัวธุรกิจหลักเองเนี่ยก็มีความสามารถในการทำกำไรดีขึ้นตั้งแต่บรรทัดแรกๆเลยครับโอเคค่ะภาพงบการเงินเริ่มชัดเจนว่ามันสะอาดขึ้นแถมหนี้เสียก็ลดลงงั้นเรามาดูที่ความแข็งแกร่งของกระเป๋าตังค์เข้ากันบ้างดีกว่าค่ะคือในเอกสารระบุว่ามีเงินสดในมือกว่า 1,825 ล้านบาทเยอะมากนะครับใช่ค่ะแล้วอัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยต่อส่วนของผู้ถือหุ้นหรือตัว interest bearing DE เนี่ยต่ำเพียง 0.1 เท่าอยากให้ช่วยแปลภาษาการเงินนี้ให้เห็นภาพชัดๆหน่อยค่ะว่าไอ้ 0.1 เท่าเนี่ยมันหมายความว่ายังไงคะแปลให้เห็นภาพง่ายที่สุดเลยนะครับสมมุติว่าบริษัทมีเงินทุนของตัวเองอยู่10 บาทบริษัทเนี่ยมีหนี้ที่ต้องเสียดอกเบี้ยให้ธนาคารแค่บาทเดียวเท่านั้นครับแค่บาทเดียวเองเหรอคะจาก10 บาทใช่ครับถือว่าต่ำมากๆจนแทบจะเรียกว่าไร้แรงกดดันจากภาระหนี้เลยสถานะแบบนี้ในทางบัญชีบางทีเขาเรียกว่า net debt to equity เป็นลบด้วยซ้ำไปครับคือมีเงินสดมากกว่าหนี้สินที่มีดอกเบี้ยซะอีกถูกต้องครับความสำคัญของตัวเลขนี้ก็คือมันบอกเราว่าบริษัทมีกระสุนดินดำพร้อมมหาศาลมากถ้าเขาเจอโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆเขาสามารถไปกู้ยืมเงินมาขยายพอร์ตสินเชื่อได้อีกมหาศาลโดยที่ฐานะการเงินก็ยังปลอดภัยสุดๆครับโอเคกระสุนพร้อมงบสะอาดทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าเขาจะเอากระสุนเนี้ยไปยิงใส่เครื่องยนต์ตัวไหนเพื่อสร้างการเติบโตซึ่งในเอกสารเนี่ยเขาพูดถึงเครื่องยนต์3ตัวหลักเลยเรามาเจาะตัวแรกที่เป็นพระเอกของงานกันก่อนเลยค่ะนั่นคือสินเชื่อ Lock Phones หรือ SG Finance Plus ครับผมกลไกมันทำงานยังไงคะทำไมยอดปล่อยสินเชื่อถึงโตกระโดดกว่า170%เมื่อเทียบกับปีก่อนได้แบบนี้เครื่องยนต์ตัวนี้ดำเนินการผ่านบริษัทย่อยของเขาครับก็คือ SGC ซึ่งตอนนี้พอร์ตล็อกโฟนใหญ่มากนะครับมูลค่าสูงถึง 7,478 ล้านบาทไปแล้วโห 7,000 กว่าล้านเลยครับครองสัดส่วนถึง54%หรือพูดง่ายๆคือเป็นอันดับหนึ่งของพอร์ตสินเชื่อรวมทั้งหมดไปแล้วกลไกของมันเนี่ยตรงไปตรงมาแต่ทรงพลังมากครับนั่นก็คือฟังก์ชันการล็อกเครื่องอัตโนมัติครับอ๋อที่ว่าถ้าไม่จ่ายเงินเครื่องก็จะดับไปเลยใช่ไหมคะใช่ครับถ้าลูกค้าค้างชำระค่างวดหรือผิดนัดชำระตามเงื่อนไขบุ๊บสมาร์ทโฟนเครื่องนั้นจะหน้าจอดำหรือถูกระงับการใช้งานทันทีโทรออกไม่ได้เล่นเน็ตไม่ได้จนกว่าจะชำระเงินค่างวดครับคือเป็นการปิดประตูความเสี่ยงแบบเบ็ดเสร็จเลยนะคะมันเหมือนการมีเข็มขัดนิรภัยดิจิตอลอะค่ะคือถ้ารถยนต์คันนี้คุณไม่คาดเข็มขัดนิรภัยระบบมันก็จะไม่ยอมให้สตาร์ทเครื่องยนต์ลูกค้าก็เลยถูกบังคับไกลๆให้ต้องรักษาวินัยการเงินของตัวเองใช่ครับเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากและกลยุทธ์นี้มันเล่นกับจิตวิทยาของมนุษย์ยุคนี้โดยตรงเลยนะครับสมาร์ทโฟนยุคนี้มันไม่ใช่แค่สินค้าฟุ่มเฟือยแล้วแต่มันคืออวัยวะชิ้นที่33จริงค่ะขาดมือถือไปนี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะใช่ครับถ้ามือถือใช้นี่ได้ชีวิตประจำวันแทบจะหยุดชะงักเลยการโอนเงินการทำงานการติดต่อสื่อสารทำไม่ได้เลย
ดังนั้นเมื่อถึงเวลาสิ้นเดือน ลูกค้าจะจัดลำดับความสำคัญในการจ่ายค่างวดมือถือเป็นอันดับแรกๆเลยครับเหนือกว่าหนี้ก้อนอื่นๆด้วยซ้ำ อ่าฮะ นี่แหละครับ คือเหตุผลสำคัญเลยที่ทำให้ NPL ของเขาเนี่ยถึงกดลงมาอยู่ต่ำกว่า 3% ได้ เป็นมุมมองเรื่องจิตวิทยาที่น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้พอความสำเร็จของล็อกโฟนมันชัดเจนขนาดนี้ เอกสารก็เลยระบุถึงเครื่องยนต์ที่ 2 ที่เตรียมจะปล่อยในช่วงไตรมาสที่ 4 ด้วย ครับ นั่นก็คือยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า Airlock ซึ่งฟังชื่อแล้วก็คือการเอาเทคโนโลยีเดียวกันนี้ไปฝังในเครื่องปรับอากาศใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ อันเนี้ยส่วนตัวมองว่าน่าสนใจมาก เพราะมือถือมันพกติดตัว มันระงับสัญญาณง่ายใช่ปะคะ แต่แอร์เนี่ยมันติดอยู่ที่กำแพงบ้าน แถมบ้านเราช่วงหน้าร้อนนี่คือทะลุ 40 องศา การเอาเทคโนโลยีนี้มาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นใหญ่ๆแบบเนี้ยมันมีนัยยะแอบแฝงยังไงคะเนี่ย มันคือการยกระดับอำนาจการต่อรองของบริษัทให้สูงขึ้นไปอีกขั้นเลยครับ อย่างที่คุณบอกแหละ ประเทศไทยเป็นเมืองร้อน แอร์มันกลายเป็นปัจจัยที่ขาดไม่ได้ไปแล้ว โดยเฉพาะในฤดูร้อนเนี่ย ใช่ค่ะ ขาดแอร์เหมือนขาดใจ ลองนึกภาพดูสิครับ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าไม่จ่ายค่างวด แล้วจู่ๆคืนนั้นแอร์ที่บ้านตัดการทำงาน เปิดไม่ติดขึ้นมา ความหงุดหงิดและความกดดันมันจะพุ่งสูงปรี๊ดเลยครับ โอ้โห แค่คิดก็เหงื่อตกแล้วค่ะ ใช่ครับ มันเป็นจิตวิทยาที่บีบให้คนต้องรีบหาเงินมาจ่าย หรือพยายามรักษาเครดิตของตัวเองไว้ให้ได้ กลยุทธ์นี้นอกเหนือจากจะขยายฐานลูกค้าไปสู่กลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นใหญ่แล้วเนี่ย มันยังช่วยยกระดับอัตรากำไรขั้นต้น หรือมาจิ้นให้บริษัทได้อีกด้วยนะครับ ทำไมถึงยกระดับมาจินได้ล่ะคะ เพราะโดยธรรมชาติแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่ มักจะมีส่วนต่างกำไรที่สูงกว่าสินค้าประเภทมือถืออยู่แล้วครับ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเราเปลี่ยนแนวคิดจากที่ซื้อขาดเครื่องใช้ไฟฟ้า มาเป็นการ subscribe หรือสมัครสมาชิกบริการความเย็นเลยนะคะ จ่ายเงินปุ๊บ เย็นปั๊บ ไม่จ่ายก็ทนร้อนไป ใช่ครับ เป็น business model ที่น่ากลัวแต่ก็มีประสิทธิภาพมาก แล้วเครื่องยนต์ที่ 3 ล่ะคะ ที่เขาเรียกว่า Project Jump Plus เห็นมีการพูดถึง AI หรือการทำ Digital Transformation ด้วย เอาจริงๆ แอบสงสัยค่ะคำว่า AI ช่วงเนี้ยใครๆก็พูดถึงกันหมด มันเป็นการเอาคำสวยหรูมาใส่ในเอกสารเฉยๆ หรือเขามีการเอามาใช้งานจริงๆ คะ สำหรับ Project Jump Plus นะครับ ผมยืนยันเลยว่ามันไม่ได้แค่ buzzword เอามาเขียนเท่ๆ แน่นอนครับ แต่มันคือการยกระดับช่องทางการจำหน่ายแบบครบวงจรจริงๆ เขาทำยังไงบ้างคะ เขามีการประสานตั้งแต่เครือข่ายดีลเลอร์ ร้านค้าพันธมิตร ไปจนถึงการเอา AI มาประมวลผลข้อมูลหลังบ้านเลยครับ อย่างเช่นการทำ Credit Scoring หรือการประเมินความเสี่ยงของลูกค้า ระบบ AI จะเข้ามาช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมว่า ลูกค้าโปรไฟล์แบบนี้ อาชีพแบบนี้ มีประวัติแบบนี้เนี่ย มีแนวโน้มจะชำระหนี้ตรงเวลาไหม คือคัดกรองตั้งแต่ด่านแรกเลย ใช่ครับ มันช่วยกรองลูกค้าที่มีคุณภาพได้แม่นยำมาก พอเอามารวมกับการเข้าร่วมโครงการสิทธิประโยชน์ต่างๆ มันก็ทำให้การกระจายสินค้าทั่วประเทศมีประสิทธิภาพขึ้น ต้นทุนการดำเนินงานต่างๆ ก็ลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญเลยครับ โอเคค่ะ ภาพโมเดลธุรกิจชัดเจนมากๆ ทั้งเครื่องยนต์ล็อกโฟน Airlock แล้วก็ระบบหลังบ้านอย่าง Jam Plus ทีนี้ถ้าเราสวมหมวกนักวิเคราะห์ หรือมองในมุมของสถาบันการเงินชั้นนำที่เขามองเข้ามาที่หุ้นตัวนี้ เขาประเมินมูลค่าหรือ valuation ของยักษ์ใหญ่ที่กำลังเทิร์นอราวตัวนี้ไว้ยังไงบ้างคะ เพราะปกติหุ้นลักษณะนี้เนี่ยมันจะมีความผันผวนสูงมากเลยนะ ภาพรวมมุมมองจากสถาบันการเงินชั้นนำส่วนใหญ่ ออกมาในทิศทางบวกค่อนข้างชัดเจนเลยครับ มีการปรับอัปเกรดคำแนะนำเป็นซื้อ หรือไม่ก็ทยอยซื้อสะสมคือให้ rating buy หรือ outperform กันเลยครับ มั่นใจกันขนาดนั้นเลย ใช่ครับ สิ่งที่น่าตกใจก็คือ แบบจำลองของบางสถาบันเนี่ยเขาประเมินว่ากำไรสุทธิทั้งปีนี้อาจจะเติบโตแบบก้าวกระโดด ทะลุระดับกว่า400%เมื่อเทียบกับปีก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวนะคะ โต 400% เลยเหรอคะ อะไรคือสมมุติฐานหลักที่ทำให้เขากล้าประเมินตัวเลขสูงปรี๊ดขนาดนั้น สมมุติฐานหลักมาจาก2ส่วนหลักๆ ที่เราเพิ่งคุยกันไปนี่แหละครับ ส่วนแรกคือคุณภาพพอร์ตสินเชื่อที่มันสะอาดขึ้น NPL ถูกกดลงมาต่ำอย่างที่บอก และส่วนที่2คือภาระหนี้สินที่ต่ำมากๆไอ้ตัว DE 0.1 เท่านั้นแหละครับ อ๋อ ที่ว่ามีกระสุนพร้อมยิงนั้นใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ มันแปลว่าบริษัทมีรูมให้กู้เงินมาหมุนเวียนปล่อยสินเชื่อได้อีกมหาศาลมาก โดยที่เขาไม่ต้องไปรบกวนผู้ถือหุ้นเดิมเพื่อขอเพิ่มทุนเลย นี่แหละครับคือปัจจัยสำคัญที่สถาบันการเงินมองว่าเป็นจุดแข็งที่สุดในรอบนี้ แล้วแบบ
จำลองการประเมินมูลค่าล่ะคะเขาให้ราคาเป้าหมายพื้นฐานล่วงหน้าไว้แถวๆไหนคะเนี่ยราคาเป้าหมายพื้นฐานเชิงกลยุทธ์ล่วงหน้าที่เขาให้ไว้จะอยู่ในกรอบตั้งแต่ 13.50 บาทไปจนถึงกรอบบนที่ 15.00 ถึง 16.00 บาทต่อหุ้นเลยครับ โอ้โหซึ่งถ้าเทียบกับราคาในกระดานช่วงนี้ก็ถือว่ามีอัพไซด์หรือส่วนต่างผลกำไรที่เปิดกว้างพอสมควรเลยนะคะใช่ครับ ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ ถ้าเราไปดูมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้น หรือตัว BVPS เนี่ยมันสูงถึง 16.47 บาทเลยนะครับ ขอแวะอธิบายคำว่า BVPS หรือมูลค่าทางบัญชีให้เห็นภาพง่ายๆกันนิดนึงค่ะ มันคืออะไรเหรอคะ คิดภาพตามง่ายๆแบบนี้นะครับ สมมุติว่าวันนี้เลยบริษัทประกาศปิดกิจการ แล้วเอาทรัพย์สินทุกอย่างของบริษัทไปขายทอดตลาดเปลี่ยนเป็นเงินสดให้หมด จากนั้นก็เอาเงินไปใช้หนี้จนหมดเกลี้ยงเลย เงินที่เหลือเนี่ยพอเอามาแบ่งเฉลี่ยให้ผู้ถือหุ้นทุกคน จะได้เงินคืนกันคนละ 16.47 บาทต่อหุ้นครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยราคาหุ้นที่ซื้อขายกันในตลาดยังต่ำกว่ามูลค่าตรงนี้ซะอีกทำให้ค่า PBV ปัจจุบันอยู่แค่ระดับ 0.7 กว่าๆเท่านั้นเองครับ อ๋อเขาแปลว่าตอนนี้เราซื้อขายกันถูกกว่ามูลค่าสินทรัพย์ที่บริษัทมีอยู่จริงๆซะอีกใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ นักวิเคราะห์เขาก็เลยมองว่ามันมี margin of safety หรือส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยอยู่ระดับหนึ่งเลยครับ แต่ก็นะคะในโลกความเป็นจริงเนี่ยหุ้นมันไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรงตามบทวิเคราะห์เป๊ะๆเสมอไปหรอกค่ะ มันก็มีขึ้นมีลงตามอารมณ์ตลาด ถ้าเรามากางกราฟดูในเชิงเทคนิคอลบ้าง กรอบแนวรับแนวต้านสำคัญที่ต้องจับตามองมีโซนไหนบ้างคะ ในเชิงกลยุทธ์ทางเทคนิคเขาประเมินโซนไว้แบบนี้ครับสำหรับฝั่งแนวรับหรือ support zones ด่านแรกจะอยู่บริเวณ 11.00 ถึง 11.50 บาทครับ ด่านแรก11 บาท ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดช่วงไหนตลาดผันผวนหนักๆ โซนแนวรับที่มีความปลอดภัยสูง หรือระดับ margin of safety จริงๆ เนี่ยจะลงลึกหน่อย อยู่ที่บริเวณ 9.80 ถึง 10.20 บาทครับ โอเคค่ะ แล้วฝั่งแนวต้านล่ะคะ สำหรับฝั่งแนวต้านหรือ resistance zones นะครับ ด่านแรกที่ต้องพยายามทดสอบให้ผ่านในการ rebound จะอยู่ที่บริเวณ 12.50 ถึง 13.00 บาทครับ และถ้าแรงซื้อหนาแน่นพอจนผ่านตรงนี้ไปได้ แนวต้านเป้าหมายถัดไปก็จะไปสอดคล้องกับราคาพื้นฐานที่สถาบันเขาให้ไว้เลยครับ ก็คือบริเวณ 13.50 ถึง 15.00 บาทครับ เป็นกรอบที่ค่อนข้างกว้าง แล้วก็เห็นภาพชัดเจนเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ คุยกันมาจนเห็นภาพครบทุกมิติแล้ว เรามาสรุปแก่นสำคัญของการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้กันดีกว่าค่ะ เพื่อให้ทุกคนนำข้อมูลตรงนี้ไปทำการบ้านต่อยอดกันได้ค่ะ ได้เลยครับ สรุปภาพรวมเลยนะคะซิงเกอร์คือตัวอย่างของหุ้นเทอร์นาราวที่กำลังพิสูจน์ฝีมือได้อย่างชัดเจนค่ะ งบครึ่งปีแรกที่พลิกกลับมามีกำไรเกือบ300 ล้านเนี่ยเป็นหลักฐานชั้นดีเลยว่า นวัตกรรมล็อกโฟนมันไม่ใช่แค่กิมมิคการตลาด แต่มันคือเกมเชนเจอร์ที่เข้ามาแก้ปัญหาเรื้อรังเรื่องหนี้เสียได้จริงๆค่ะ ใช่ครับ คุม NPL ได้อยู่หมัดเลย จนตอนนี้คุม NPL ให้อยู่ต่ำกว่า 3% ได้สำเร็จ แถมฐานะการเงินก็คือเงินสดล้นมือ ภาระหนี้ต่ำสุดๆ เปิดทางให้บริษัทสามารถเดินหน้าขยายสินเชื่อได้อีกมหาศาลเลยค่ะ และในมุมมองของนักวิเคราะห์สถาบันการเงินชั้นนำก็ยังคงมองว่ามีอัพไซด์ไปสู่เป้าหมายที่ 13.50 ถึง 15.00 บาทได้ค่ะ ครบถ้วนมากครับ ค่ะ และก่อนที่เราจะลากันไปนะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเราผ่านฟีเจอร์ Super Thanks มาตลอดด้วยนะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจชิ้นใหญ่ให้กับทีมงานเบื้องหลัง และมดงานกัลยาณมิตรทุกคน ในการคัดสรรข้อมูลแฟกต์บริสุทธิ์แบบนี้ มาเสิร์ฟให้ทุกคนฟังกันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยครับ และก็อยากจะเชิญชวนทุกคนเลยมาร่วมคอมเมนต์แชร์มุมมองกันหน่อยค่ะว่า คุณคิดว่าความสำเร็จของตัวสินเชื่อล็อกโฟนแล้วก็แผนการขยายไปสู่ระบบ Air Lock เนี่ยมันจะเป็นแรงผลักดันมากพอให้ราคาหุ้นซิงเกอร์วิ่งทะลุผ่านแนวต้านสำคัญไปได้หรือเปล่าคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะ ครับ และก่อนจากกันไปเนี่ยผมอยากจะทิ้งท้ายประเด็นที่น่าคิดมากๆไว้เรื่องหนึ่งครับ เรื่องอะไรคะ คือถ้าเราลองมองข้ามช็อตจากการเป็นแค่ล็อกโฟนหรือแอร์ล็อกของบริษัทใดบริษัทหนึ่งไปนะครับ ฮะ ลองจินตนาการดูว่าเมื่อเทคโนโลยีการล็อกหรือการระงับการใช้งานระยะไกลเนี่ยมันเริ่มถูกนำมาประยุกต์ใช้กับทรัพย์สินเช่าซื้อแทบจะเกือบทุกประเภทในประเทศนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ โห ก็น่าจะล็อกกันระนาวเลยนะคะถ้าไม่จ่าย ใช่ครับ มันจะไม่ใช่แค่การเปลี่ยนโครงสร้างงบการเงินของบริษัทเดียวแล้วแต่มันอาจจะพลิกโฉมวัฒนธรรมการบริโภคสินเชื่อของคนในสังคมไทยไปตลอดกาลเลยก็ได้ครับ
หือลึกซึ้งมากค่ะ จากนี้ไปคำว่าเครดิตมันจะถูกผูกติดกับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันแบบแยกไม่ออกเลย น่าคิดมากๆนะครับว่าแล้วธุรกิจหรืออุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยจะปรับตัวรับคลื่นลูกนี้นำเอาเทคโนโลยีสไตล์นี้ไปประยุกต์ใช้กับสินค้าของตัวเองได้เร็วแค่ไหน ถือว่าเป็นเทรนด์ลูกใหญ่ที่ต้องติดตามกันต่อไปยาวๆเลยครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณ